ดีค่ะก็กลับมาช่องรักสุขภาพอีกแล้วนะคะวันนี้เอาเมนูดีๆมาฝากกันอีกแล้วสำหรับชาวคีโตจินิกนะคะซึ่งเมนูนี้นะคะจะช่วยเร่งการเผาผลาญถึง2เท่านะคะและนะคะช่วยสร้างมวลกล้ามเนื้อจากโปรตีนซึ่งได้มาจากหมูกับเมนูพริกไทยดำนะคะข้าวโพดอ่อนนั่นเองค่ะซึ่งวิธีการทำไม่ยากเราไปเริ่มลงมือกันเลยค่ะขั้นตอนแรกเราจะหั่นข้าวโพดอ่อนก่อนนะคะในลักษณะอย่างนี้ตามชอบได้เลยค่ะหลังจากนั้นหั่นหอมใหญ่กันค่ะหั่นในส่วนของต้นหอมนะคะต้นหอมนะคะเราหั่นเป็นท่อนๆไว้นะคะหลังจากนั้นเราจะหั่นหมูนะคะอยู่ที่ประมาณ 100-200 กรัมแล้วแต่เราเลยค่ะหลังจากนั้นเราจะใช้กระเทียมนะคะและพริกไทยนะคะตำเข้าด้วยกันนะคะจนละเอียดนะคะประมาณนี้นะคะแล้วเอาไปใส่ในส่วนของน้ำมันมะกอกกันค่ะใส่เครื่องกระเทียมพริกไทยนะคะลงไปผัดพอหอมใส่หมูลงไปค่ะผัดเลยนะคะผัดให้เข้ากันนะคะและใส่น้ำไปนิดหน่อยนะคะหลังจากนั้นค่ะเราก็ใส่ในส่วนของข้าวโพดอ่อนหอมใหญ่นะคะผัดให้เข้ากันนะคะจนหอมใหญ่และข้าวโพดอ่อนสุกนะคะหลังจากนั้นใส่นะคะน้ำมันหอยคีโตไปนะคะตามด้วยซอสปรุงรสคีโตนะคะรวมถึงนะคะผงปรุงรสคีโตชิมรสตามชอบนะคะอาจจะใส่ความหวานนิดหน่อยซึ่งส่วนตัวเนี่ยจะไม่ใส่เลยนะคะเพราะได้ความหวานจากนะคะในส่วนของข้าวโพดอ่อนนั่นเองค่ะไปจัดแล้วก็หลังจากนั้นปิดท้ายด้วยต้นหอมค่ะจัดเสิร์ฟกันเลยค่ะแค่นี้เราจะได้เมนูเร่งการเผาผลาญแล้วค่ะ